รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเศรษฐีบ้านทุ่งเศรษฐีบ้านทุ่งเศรษฐีบ้านทุ่งสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐีบ้านทุ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกตำบลดอนยออำเภอเมืองแล้ววันนี้เราอยู่ที่วัดพรหมมหาจุฬามณีค่ะ พรหมรังสีที่วัดชวดบัวของเรานี่เองค่ะ โดยพระครูโสพลพรหมรังสีขออีกทีค่ะ1 2 3เย้ท่านผู้ชมเจ้าขาเรากำลังจะเดินทางไปเพื่อแห่องค์กฐินวันนี้พี่นิ้งหน่องพาเย็นเย็นไปนะคะท่านผู้ชมเจ้าขาท่านผู้ชมเจ้าขาเศรษฐีบ้านทุ่งทุกวันจันทร์เริ่มด้วยงานบุญกฐินยักษ์ที่วัดพรหมมหาจุฬามณีพรหมรังสีที่นครนายกย้อนยุคแห่กฐินทางเรือดูเย็นฉ่ำสวยงามจริงๆท่านผู้ชมเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นพอขึ้นบกยกช้างมาหลายเชือกแบบมโหฬารทางเจ้าอาวาสพระครูโสพลพรหมรังสีจัดได้ดีท่านได้ทำกิจกรรมเยอะเลยวันนี้มีการแห่กฐินทางเรือครับอันนี้เป็นวันศุกร์ดิบเลยเป็นวันเริ่มต้นของงานถวายผ้ากฐินสามัคคีครับเจ้าค่ะแล้วก็มีอะไรนะช้างวันนี้เห็นช้างใหญ่มากเลยช้างสวยด้วยก็เอาช้างมาเหยียบนาพญาเหยียบเมืองครับโอ้โหแสดงว่าเป็นพิธีกรรมแบบเก่ามากใช่ไหมเป็นพิธีกรรมที่เรียกว่าเราบูรณะอุโบสถใหม่ครับเราจะได้ไม่ต้องหนีออกจากวัดกิจกรรมมีมากมายเช่นบวชพระ1สามเณร8ของชาวเขาได้มาบรรพชาเป็นสามเณรเพื่อส่งไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาในอุโบสถหลังนี้ครับพิธียกช่อฟ้าซึ่งเต็มรูปแบบหลังคาพระอุโบสถอันสวยงามแล้วก็ท่านผู้ชมญาติบุญนั้นมาร่วมกันมากมายเจ้าค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ต่อด้วยการหล่อพระพุทธอานาพาธโดยมีหลวงปู่รอดเกจิดังจากจังหวัดสุรินทร์มาเป็นประธานเททองเจ้าค่ะมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนมอบสิ่งของมากมายให้กับผู้ด้อยโอกาสมีผู้ร่วมทำบุญมีทั้งข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนมาต่อบุญต้นทุนคือความศรัทธาทุกคนอิ่มบุญท่านผู้ชมเนี่ยค่ะถึงจะอยู่ไกลนะคะจากสำโรงท่ามาจากสุรินทร์มาหมดค่ะลงสีบางกรทอง999นะคุณแม่เราไอเฮียศักดิ์นะคะซ้อด้วยวันนี้เรามากันหมดเลยนี่ทัพนี้ทัพสุรินทร์เอามาตีจังหวัดนครนายกในการทำบุญแล้วก็ถึงเวลาทอดกฐินงานบุญที่ยิ่งใหญ่สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะท่านผู้ชมนอกจากนี้กิจกรรมต่อมาก็คือการลอดท้องช้างเพื่อเป็นสิริมงคลสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกกันไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆสาธุหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยท่านผู้ชมเจ้าขาและภาคกลางคืนก็จะได้เห็นว่าแสงสีเสียงนั้นสวยงามตระการตามากมายแล้วก็ยังมีการแสดงชนช้างแบบยุทธหัตถีการแสดงเพลงดาบต่อสู้แบบไทยๆเราเป็นที่ชื่นชอบแก่คุณน้องคุณหนูและก็พี่น้องประชาชนที่ได้รับชมเจ้าค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องที่อยู่ในเขตย่านบ้านนี้รวมทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครนายกของเราเพราะฉะนั้นทุกเราปากสมควรมาเยี่ยม
ท่านผู้ชมเจ้าขาก่อนจะทอดกฐินที่วัดแห่งนี้เราไปย้อนดูว่าพระครูโสพลพรหมรังสีท่านได้ทำความฝันของเด็กๆชาวดอยที่ด้อยโอกาสที่ยากไร้ที่บ้านแม่อุสุมอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากได้มีโอกาสได้รับประทานอาหารดีขึ้นที่สำคัญพวกเขาเหล่านั้นจะได้โรงเรียนหลังใหม่ที่ใหญ่และสวยกว่าเดิมมีอุปกรณ์ครบครันโดยพระครูและผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้นที่จะมามอบให้ด้วยใจที่เมตตาฉันท่องเที่ยวไปเมืองศรีวิไลที่ว่าสวยแต่หาคนรวยน้ำใจมีที่ไหนฉันหาเท่าไรไม่อยากเจอวนเวียนจำเจไปหลายทำเลหลายภาษายิ่งบาดหน้าเหมือนยิ่งพาจะพาให้เราเกิดและดีใจการเดินทางสู่ดอยแห่งนั้นหนทางแสนจะทุรกันดารถึงแม้จะลำบากขนาดไหนก็ไม่สามารถมาเป็นอุปสรรคแก่บุคคลเหล่านี้ได้ท่านผู้ชมแต่หาคนรวยน้ำใจมีที่ไหนฉันหาเท่าไรไม่อยากเจอวนเวียนจำเจไปหลายทำเลหลายภาษายิ่งบาดหน้าสายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงามบ้านอยู่ไกลธุรากันบ้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่ไทยรัวระเนื้อชาไทยประไทยขอไทยทุกส่วนนับรงโงใส่ได้เมืองสระเรียนคุณยามจาวิเจอประเทศไทยวิ่งใจกายโรงเรียนมีครู1 คนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบายใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกันโรงเรียนของหนูอยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณหันมองโรงเรียนของหนูเราไปดูจากจัวจากในช่างที่กำลังวัดถ่ายน้ำหนักเพื่อที่จะทำโรงเรียนน็อกดาวน์หลังแรกบนดอยแห่งนี้เสาเอกเสาโทมารวมกันอยู่ที่นี่ไม่มีอุปสรรคเลยฝนตกถนนลื่นอย่างไรกำลังใจของการที่เราจะช่วยกันเป็นจิตอาสาในการที่จะสร้างโรงเรียนให้กับเยาวชนของชาติทหารไม่ว่าจะเป็นชุดใดพลเรือนไม่ว่าจะมาจากบ้านไหนคือความรักความสามัคคีมีจิตอาสาที่จะทำให้กับเยาวชนบนดอยอยู่ไกลไกลไกลอยากให้